อื่นสามารถเอาไปตัดต่อมาลงย้อนหลังตัดไฮไลท์ลงได้หรือว่าเอามา watch party แล้วก็ลงได้วิเคราะห์ลงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยซีซิฟิเลียแทนนี่น้ำมูลน่ะดูผมว่าดูมีโอกาสสุดแต่น้ำพี่มูลฟอลลิ่งนี่ก็แก๊งเดียวกับพี่ซีนะจริงพวกคอยเย็นเขาก็ดูอยู่นะแต่แค่ไม่สตรีมหรอแต่เขาเป็นกิ๊ก LL กันหมดตี้นี่ช่วงนี้เชิญสนีกี้ให้กูนั่งคุยภาษาอังกฤษวอตปาร์ตี้กันเป็นวอตปาร์ตี้อังกฤษเลยนะเอาครับแบรนด์ไซรัสถ้าเป็นในภาคก็ไซรัสนะครับมีความสามารถที่สามารถเข้าได้กับทุกคอมโพสิชันเลยจาก King Slayer ไอ้เหี้ยกูอยู่หลังกล้องแบรนด์ทิ้งไปตัวโกงใช่ไหมคนภาคหลักดูคึกจังจ้างมาแพงนะไม่คึกเดี๋ยวโดนด่าคนภาคช่องหลักเลทพวกนักภาคต่างประเทศแบบกัปตันฟาวเวอร์นี่คงไม่เป็นแสนไม่วันนึงเดอะเกมรูมครับเผื่อเขามาตอนเช้าไม่เคยคุยกับเดอะเกมรูมเหมือนกันถ้าเขามาก็ดีนะเพราะว่าผมก็อยากรู้จักเขาเหมือนกันเขาดูเป็นคนที่ทำอะไรครีเอทมากเลยดูดับก่อนเกรฟว้าวไอ้เหี้ยเกรฟเหรอทำไมเกรฟวะผมไม่มีข้อมูลนาแล้วก็เฮคาริมเนี่ยหลังจากปรับจุด17โกงมากออกแบ็คคลิเวอร์ชิ้นแรกครับเฮคาริมจะติดเมตาเวิลด์ทั้งลีกเลยทั้งทัวร์อันนี้จริงคอนเฟิร์มเลยแล้วก็หน้าของอามุดหยิบออนเซฟพิกเลเน็กโดนเนิร์ฟทำไมต้องแบนครับแม่งไอ้นี่ไงยืนเล่นเก่งเกินเมตาพิกได้นะขึ้นอยู่กับมันมีใครหยิบอะไรแปลกๆมาหรือเปล่าสิ่งต่างประเทศเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าแชมเปี้ยนคิวคือเป็นเหมือนกับโหมดหนึ่งหรือเซิร์ฟหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกันที่มันจะเข้าได้เฉพาะผู้เล่นที่แบบว่าแรงสูงมากๆแล้วก็นักแข่งเว้ยจะสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วในแชมเปี้ยนคิวมันก็จะมีเมตาเกิดขึ้นเฉพาะแชมเปี้ยนคิวเลยนะเว้ยแล้วมันจะเป็นเมตาเวิลด์มันคือโซโล่คิวของนักแข่งครับเฮ้ยฟอร์จูนโกงชิบหายนะครับใครอยากขึ้นแรงนะฮะลงโซโล่คิวคุณกดแครี่ฟอร์จูนเอาซับบวกทั้งตัวหนึ่งตัวแม่งโคตรโกงเลยเว้ยตอนเนี้ยถูกต้องแล้วการหยิบแล้วหยิบเป็นดับเบิลแครี่ด้วยนะหยิบเกรฟกับฟอร์จูนเซราฟีนมิดหรอหรือเซราฟีนซับวะหรือเซราฟีนแครี่เนี่ยอันนี้ไม่รู้เลยแบนเลอบองแบนสเวนพิกมันแปลกอยู่นะมีตัวแปลกๆเยอะนะจุด18เดี๋ยวโกงชิบหายเลยครับ ผมไม่ได้เล่น L มาเป็นอาทิตย์แล้วติดแต่งงานกับเรียนใครรู้ว่าตัวไหนแม่งโกงก็พิมพ์บอกได้นะลีกยุโรปทีมไรแชมป์มานะโลกครับเฮ้ยเคสไอ้เหี้ยเอาเคสกูอยากเห็นเคสมากเคสแม่งไม่โผล่มานานมากแล้วตัวแม่งเก่งมากเลยนะเคสนี่คือหนึ่งในตัวที่ผมว่าอยู่ในเมตาดีมากแต่ว่าเป็นเหมือนกับ Sleeper OP Sleeping OP ตัวละครของมันนะล็อกคาริยามาเซราฟีนแอชอาจจะเซราฟีนหยิบมาเคาน์เตอร์มิสฟอร์จูนเนี่ยเพราะว่าฟอร์จูนเวลาที่กดบูลเลตไทม์อันติมันสามารถโดนสวนได้ด้วยไอเอ็นคอของไอเซราฟีนมันสวนได้เลยแล้วฟอร์จูนก็จะตายเลยเพราะโดนซี
ป่ากับแคลรี่แมทไปไหนคือยังไงนะเชี่ยกูต้องมานั่งแบนมือแล้วพอผ่านวันแรกไปมีตาชัดขึ้นจริงผมไม่มีแบบดาบช่องอะไรอย่างเงี้ยลิซันด้าโอเคจับม้าอามูมูฟอร์จูนไอ้เหี้ยเหมือนกูนั่งดูเพลย์อินปีที่แล้วเลยไอ้ไปอินปีที่แล้วก็มิดฟอร์จูนอามูมูฟิตฟอร์จูนอามูมูหยิบ4เกมแพ้ทุกเกมคืออามูมูอ่ะมันอันติแบบคู่กับฟอร์จูนดีจริงมันขายฝันมากแต่ว่าปัญหาของมันเลยคืออามูมูเป็นตัวที่ปกป้องแครี่กากมากซีเป็นสกิลช็อตอันติคูลดาวน์นานแล้วมันเข้าได้จังหวะเดียวทีมไฟได้จังหวะเดียวIt was obviously Nautilus I feel like he's most known for, but the Leona as well as kind of Nautilus Leona have been the engaged champions for a long time now. Last pick เป็น Leona ไม่เอาแครี่ด้วยไอคอมของแมดอะตัวแครี่คือม้าจะเป็นแครี่หลักของทีมม้าจะเป็นตัวที่คอยทำดาเมจทั้งทีมจะ priority ไปกับม้าเฮคาริมอ่ะแล้วก็มีแบ็คไลน์เป็นตัวเดียวก็คือตัวทาริยาเซราฟีนเนี่ยจะมีหน้าที่ในการฮิลคือค่อยๆฮิลขึ้นมาแล้วก็ให้ม้าเล่นไปกับมูสปีดที่สามารถบัฟได้ของเซราฟีนตัวเปิดก็มีนากับเลียวนาข้อดีของมันเลยนะคือทีมคอมของแมดอะไม่ต้องนั่งห่วงแครี่เว้ยคือไม่มีแครี่ให้ปกป้องแม่งก็ไปด้านหน้าได้เลยแบนแอคเลยไปแล้วเหรอผมแบนไปแล้วแต่เดี๋ยวมันก็มีแอคใหม่มาออนป่าเอสทีอาเฮียอะไรเนี่ยเขาจัดอย่างนั้นเหรอเอลเอสอะป่ากดม้าแทบชนะเลยครับที่มันชนะเลยวะแต่มันขายฝันเว้ยเอามูฟอร์จูนอะรู้สึกว่าแต่แปลกใจกับลีโอนาไอ้นี่นะลีโอนาเซราฟีนนะคือเซราฟีนแครี่แล้วหยิบลีโอนามาเนี่ยคือดาเมจเลยล่างเทรดไม่ได้เลยแต่อาจจะเพราะเห็นแล้วว่าไม่ใช่แครี่ที่สามารถฆ่าเขาได้หรือเปล่าก็เลยกล้าหยิบลีโอนาจำภาพ7คือ957จริง957นี่คือคนที่ทำให้ผมรู้ว่าเคล็ดแม่งโกงยังไงเลยกิมกูนเคล็ดกิมกูนอีกคนเล่นเคล็ดเฮ้ยคิวแรกมาแล้วนี่ไงเอามู่ยี่ตัวงงโดนเลยสาดทำไมไปเดินตรงนั้นวะแล้วไปเฟซเช็คทีมลาตินอเมริกามันโยนมาเนี่ยมาถึงแม้แล้วออนแม่งซัดก่อนเลยตัวหนึ่งอย่าลืมเวลากดฝากเตือนผมด้วยเนี่ยเดี๋ยวมาดูรูนอีกทีนะเดี๋ยวมาวิเคราะห์รูนกันเรากดเวลากันแต่ผมเห็นฟอร์จูนแล้วตัวหนึ่งที่รูนน่าคุยโอเคเรียบร้อยเวลาตรงแล้วนะครับกดเวลาแล้วเวลาตรงแล้วเนาะทุกคนปรับเวลาให้ตรงกันนะจะได้ดูไปพร้อมกันลูนเนี่ยฟอร์จูนเอาเลทัลน่าจะเน้นในการสู้ระยะยาวครับเพราะจริงๆแล้วฟอร์จูนอ่ะถ้าใครเคยเล่นจะรู้ว่าลูนที่ดีที่สุดของมันเลยคือเพสเดียแท็กในการเบิร์ดเพื่อเก็บคิวเลนล่างแล้วก็ทำให้สู้1-1เก่งมากแต่ว่าการเอาเลทัลเทมโปมาผมว่าเขาน่าจะต้องการยิงนานๆคือฟอร์จูนมันยิงนานๆเรื่อยๆก็ไม่ได้แย่อะไรถ้าออกบิลคีนี่หรอปะเขาก็เลยเอาเลทัลมาพอเลทัลติดปุ๊บฟอร์จูนจะระยะไกลขึ้นจุดอ่อนในเรื่องของระยะโจมตีที่สั้นจะหายไปแต่ว่าบิลก็ต้องเป็นคริติคอล
มันจะไม่ใช่ brutality แน่นอนไอ้เหี้ยมึงไม่เลยนะ ไม่แล้วนะ If you can somehow break Seiya out of the mid lane, meet up with Grell, maybe you can start making some dives happen in the bot lane if you're going to have pressure this entire time and no stuns. And the thing that I was going to originally mention is after Amumu got those changes a while back to give his Q2 charges when he found himself initially being played in the support role, Leona was one of those champions that pro players were finding as an answer because when it came down to just the all-in, I'm going to get you type of fight, Leona came out on top. She's a tankier tank. Yeah, she's a tankier tank, but unfortunately, MF is a damageer. ลิซันด้าเอาอันซีล Really speaking to me here, bud. You know what I'm saying, man. She's gonna do more damage in the early level 1 trade. ทาริยาก็อันซีลสเปลม้าเป็นคอนนะอันนี้ปกติเมตานี้ม้าเล่นคอนนะครับคอนแบ็คเคเวอร์เกรฟโกดเหรอทำไมเป็นโกดวะหรือว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นทีมลาตินอเมริกาวะมันเลยหยิบอะไรแปลกๆเวลาบนจอตรงแล้วเนาะมันน่าจะไหลแล้ว or maybe have a bad team fight, whereas Seiya is the more kind of consistent carrier for them in the mid lane. Yeah, Gavoto in the LLA regular season got the most MVPs. Well, he tied for him. He got 4 MVP votes, tied up with Boogie and Adi in that count. อันนี้ผมดูช่อง LoL Esport ใน YouTube นะถ้ามาดู YouTube ก็น่าจะตรงใน Twitch ผมไม่ค่อยชอบเพราะมันชอบกระตุกอะก็เลยแบบไม่ดูใน Twitch. It's funny that you did that when you're doing the hand animation of the ultimate, but no one can see that. หน้าเอาฟีดมาคืออยู่เลนโดยเฉพาะเลยใช่ครับหน้าเอาฟีดมายืนเลนง่ายกว่าแก๊ปเยอะครับแต่ว่าแก๊ปอะจริงๆมันคือลูนพังแทงนะฟีดเนี่ยเซฟกว่าแล้วเจอออนเนี่ยฟีดมันให้โมบิลิตี้ในการหลบโมงในการหลบอันติอะไรอย่างนี้ได้นาก็เลยบางทีจะเอาฟีดมาฟุตเวิร์กนะครับม้าออกรองเท้าชิ้นแรกไอโอเนียนบูทปกติเพราะว่าม้าต้องการ1ลดคูลดาวน์สิ่งที่สำคัญที่สุดของเฮคาริมคือลดคูลดาวน์เพราะว่าเขาต้องการลดคูลดาวน์สกิลคิวและ E ในการเข้าทำและดาเมจต่อเนื่องลดคูลดาวน์บวกกับรองเท้าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยรองเท้าเราจะเห็นเป็นไอรองเท้าติดปีกสวิฟเน็ตตอนนี้เนี่ยพอราคารองเท้าติดปีกเฮี้ยนั่นกับรองเท้าไอโอเนียนบูทมันพอๆกันอะไอโอเนียนบูทเลยเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าช่วงนี้ปากโกดดีครับมันออกของให้ป่ะAnd that's another thing that I think is going to be important when we look at compositions. จริงๆผมเล่นในเกมอ่ะก็เล่นป่าเยอะนะแต่ก็ชอบเล่นลีซินมันก็เลยแบบว่าต้องเป็นแฟตไงเลยไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเอาโกดกันมา Yeah, and both teams have that option here. We were talking about despite the champions playing very differently, both ทำไม LoL Esport เขาปิดแชทวะปิดแชทในไลฟ์โอ้เปิดไฟมานาเก็บคิวสวยอามุนแม่งจูโคตรสวยเลยช็อตนี้โอ้โหดับเบิลคิวจากพี่ม้าไอเฮียม้าเกิดแล้วจังหวะไฟเกรฟกับออนเมื่อกี้มันพลาดไปหน่อยวะปิดดาเมจไม่ลงThere's that roaming mid jungle we were talking about. Both Niski and Elyoya coming in, catching out the members of Isris in the river. Now up to a 3-kill advantage, 1,000 gold lead feeling. ลิซันด้าซ้อนไม่ทันเนี่ยจริงๆด่าลิซันด้าไม่ได้นะเพราะลิซันด้าเนี่ยเป็นตัวโลมที่เดินช้ามาวูสปีดพื้นฐานมันน้อยเมื่อกี้เห็นป่ะฟีดฟุตเวิร์กอ่ะนั่นคือข้อดีของฟีดเลยนะเห็นชัดๆเลยมันให้โมบิลิตี้แล้วมันวิ่งหนีได้อ๋อเขาเห็นตำแหน่งเกรฟพอเกรฟวนไปจะไปเก็บคิวนิสกี้มาเลยเดินขึ้นมาซ้อนก่อนแล้วใครเซอร์มันโยกมาด้วยมันเป็น4-2ออนแม่งใช้โม่งไม่ใช้โม่งในการโม่งอ่ะไม่ใช้โม่งในการแบบวิ่งเข้าหาโอ้โหแล้วโดนต้นเกมเลยว่ะลาตินfarming, scaling, carry champions. He exploded onto the scene with ประสบการณ์ว่ะอันนี้ junglers and whatnot. So this is an incredible start for him in his first game at Worlds this year. Oh boy, Niski just getting all in. เฮ้ยสวยโอ้ไม่แฟดวะลิซันด้าทำไมมันไม่แฟดวะไอ้แค่ลิซันด้ามีแฟดนุ้ย
เมื่อกี้ฉันได้แฟดคิวได้อะครูดาววนมาพอดีเลยเหมือนกลัวโดนซ้อนปะแต่ออนมันเดินมากดอันติให้แล้วอะน่าจะเอาคิวซะหน่อยว่ะ could have just stepped down, but I like playing safer than not early on at an international competition. Like, yeah, maybe you can just walk down out of that, but just เกฟฟาร์มช้ามากเกฟเพิ่ง49 CS for play-ins groups because the top spot in either group just automatically gets out ไปตายรอบหนึ่งแหละ play a best of 5 and it's just best of ones that are determining that top spot. The smallest things that can determine a win or loss. ถ้าเป็นเกาหลีแฟดอะเอาจริงๆนะเมื่อกี้นี่แม่งคือเป็นใครก็แฟดว่ะเอาคิวดีวะเอาเงินเพิ่มแต่อาจจะไม่มีข่าวอาจจะแบบมีคนซ้อนเปล่าวะกลัวโดนเก็บ3ไงคิดว่านันติโดนแมสปล่อยด้านล่างเดินขึ้นมาคุมลิฟต์ก็แลกเพลทไปแต่เดี๋ยวเอาเอลโยย่าเดี๋ยวมันเอาเฮคาริมไปดิฟสักเลนหนึ่งอะแล้วมันก็ค่อยปล่อยเอาป้อมเลยไอ้2เพลทตรงนี้มันแลกคุ้มอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใช้ลิฟต์ได้นะทีวันไม่ได้ดูวอชปาร์ตี้โอ้ทีวันก็ดูไม่ได้จริงthat keep your eye on for Kaiser to do. They did get 2 turret plates though during that timing window where they were grabbing the Rift Trail for Mad Lion side. They're respectful for Unforgiven and Kaiser making sure that there was no play available on the weak side, but it did allow some more gold to go into Govoto's pockets. Now up to 3,300, just a couple hundred gold ahead of the Seraphine. So we've got dead even farm in bottom lane. About a 1-wave difference with an advantage for Seiya there in mid lane. But jungle and top are massive farm leads for the Mad Lions. เนี่ยเห็นปะพอได้ลิฟปุ๊บก็เอาอย่างนี้เลยมาดิฟโอ้ยนี่ริสกี้พลาดไปหน่อยอุ้ยกดสกิลสวยอุ้ยเชี่ยอันตีน้ำไม่โดนแต่หน้าตายน้ำมันแรงอยู่ยินดาสอนแฟดกดอันติเรียบร้อยแล้วนิกกี้ตายด้วยดิฟลึกไปครับจ่ายสกิลพลาดเกมได้2ตัวเลยการเงินเฮคาริม4,500 นะเกฟ 3,800 ก็ยังตามเยอะอยู่เพราะว่า CS ตามเยอะแต่ว่าก็ตีตื้นขึ้นมาได้ระดับหนึ่งครับมันได้คิวก็จริงแต่มันไม่ได้ชัดดาวมาเว้ยHe's playing very respectful here. They already have to run kind of between the 2 turrets. The fact that this did not actually cut him off, there's no flash on the Orin, so if they were able to land that one, he would have been dead much earlier. There you see the Bellows Breath to actually make sure none of the displacements stopped him from walking down to the point where now they're under the inner turret. And then it's bottom of time for Isris to collapse. They get that kill onto Armit. They're also going to have to cut off here. No way out for Grell, who's ghosted up, like you said, to find that kill. Elyoya, คือเมื่อกี้ต้องชมออนนะมันเล่นดีจริง I'm not saving anyone. I'm getting some gold. ย่าแม่งทิ้งเพื่อนมานั่งตีเพจเดี๋ยวจบเกมนี้ผมต้องไปเอาน้ำหน่อยนะเพราะว่าเจ็บคอมากเลยอามุดจุกแฟดเรียบร้อยเอย่ามาซ้อนไอ้นี่ตายโดนโคกไม่รอดแน่นอนครับเพราะว่าไม่ได้เอาเฟดลัดวิ่งไม่ทันโอ้โหเรียบร้อยโดนวนท็อปเลนแล้วเดี๋ยวปล่อยลิเฟอร์ลป้อมบนแตกท็อปเลนพังเลยครับหยิบออนมาคือออนมันเป็นตัวแพ้เลนโดยธรรมชาติแล้วมันเป็นตัวที่ไม่ชนะเลนใครเลยในท็อปแล้วออนยืนเลนแข็งไม่พอทีมช่วยออนได้ไม่เยอะพอด้วย could have a really nice point blank flash and now blow open the entire top side of the map leading to almost คือเมื่อกี้ที่ม้ามันไปเอา2เพจอ่ะมันทำให้ไอ้2คิวที่แมสเสียไปอ่ะมันกลายเป็นเท่าทุน They are driving. This is exactly Elyoya's meta. If we're gonna have these kind of carry junglers going off, you can see him 3-0-2, nearly 100%. จีนมันต้องอยู่คู่ท้ายเพื่อเอาใจฝั่งจีนเนี่ยอยู่คู่แรกๆไม่ได้จีนๆอ่ะแต่มันก็อาจจะมีวันที่อยู่คู่แรกๆอยู่ปะไม่มั่นใจแต่มันพยายามจัดจีนให้อยู่ช่วงเช้าอยู่นะให้คนจีนตื่นมาดูได้
Okay, not a whole lot there. I mean, it's Lissandra, but hey. Hey, they tried. Lissandra, notoriously difficult champion to take advantage of in the mid lane, but does get them prio now. Not any focus onto dragons thus far in the game, with the fact that the bot lane for Mad is not their focal point, but now that they have dropped top. ใช้เลือดมังกรตอนนี้มันเยอะไปป่าตีคนเดียวไม่ได้เลยครับเมื่อก่อนนี้ป่าชอบมาโซโล่มังกรตอน8 นาที 7 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแมดเปิดจะทีมไฟเหรอจริงปะแต่เขาคือทีมแบบทีมไฟจ๋าๆเลยนะโอ้สวยโอ้สวยสวยได้2ตัวดีมคอมโบฮะไอ้ทีมคอมไอ้จีแม่งเล่นง่ายสัตว์อะแบบว่าเดินมากดอันติแล้วก็เรียบร้อยชนะไฟ Mad Lions got that dragon for free. They were pinging out ADD and said, hey, the Ornn's not here. His ultimate wasn't even available. They're looking at this as a 4v4 without the main frontline tool. So they think that they can just brute force through here onto Jelly. But the fact that ผมว่ามันใครเซอร์มันลึกไป gets this full ultimate, no interrupt by เพื่อนตามไม่ทันคือทีมตัวเองถ้าไม่มีนานี่ยากครับ Gavoto's going to get a little bit more gold now, starting to get some นาเป็นส่วนสำคัญมากเลยในการยืนค้ำด้านหน้านะ bit of a misstep there by Mad Lions, underestimating the power of team fighting for Isurus. And hey, Isurus closed that 3,500 gold gap to a little bit under 2K there. So that was a pretty big swing in keeping this game within reaching distance, right? It was starting to run away from them a little bit. That pumped the brakes nicely. And MF is the main carry in this comp. Yes, the Graves will do damage, obviously Lissandra and whatnot. เด็ด If anyone wants to be fed, อุ้ยฟอร์จูนของเยอะชิบหายเลยเฮีย only a couple 2 ชิ้นแล้วอะ Elyoya, the most fed members. จะ2 ชิ้นแล้วอะ This is a decent start for them. You can see going มันฟาร์มมานานมากเลยนี่หว่าได้2 คิวด้วย I think a lot of people prefer this over the kind of like pen build with Eclipse or whatever else you might go. ของเยอะมากของเยอะมากมันได้คาเคนแล้วมันก็ได้เจาะเกาะด้วยอย่างนี้ฟอร์จูนอาจจะระเบิดในทีมไฟได้เลยเนี่ยแล้วออกบิวเป็นบิวคริติคอลด้วยซึ่งถูกต้องเลยซอยเฮคาริมยับต้องดูว่าเฮคาริมจะสามารถล้วงถึงตัวได้หรือเปล่าถ้ามูมูยืนที่แบ็คไลน์คอยอันติกันเฮคาริมและเฮคาริมไม่ออกคิวเอเดอะโดนผมว่าฟอร์จูนมันไถหมดแน่ส่วนเซราฟีนี่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงแต่ว่ามันยังมีคอมโบอยู่นะแบบเอาม้ากดอันติเข้าไปที่หน้าของไอ้ฟอร์จูนใช่ป่ะแล้วก็ให้เซราฟีอันติต่อมามันก็จะโดนฟอร์จูน 100% แต่ฟอร์จูนมันเอาเคลนส์มาด้วยแล้วเดี๋ยวคงออกล้างบัฟอีกอะ Isurus, despite that fact, going to try and contest this objective as well, looks like. Okay, Mad Lions took the first Herald 8.5 minutes in. Isurus want to see if they can challenge here for this one, but it ain't gonna happen. Where's the follow-up? Unforgiven thrown up into the air, but now they're trying to get themselves back out as Niski cuts them off. ADD bangs his head in the wall. โดนปิดเรียบร้อยเลยมาอันติใส่ทายาแฟตเข็น Seeing if there's anything else to find. Seismic shove won't hit a target, but that's Mad Lions getting themselves a herald and getting themselves a kill to boot. Niski giving a target to Isurus, split their focus there. It was พอโดนแยกไฟแล้วก็เล่นยากครับทีม ISG ทีมคอมมันเป็นแบบทีมไฟจัดเลย Once that happens, here we're taking a look at it first. ADD starts this fight off with that ultimate, like we're saying. Jelly wants to get that follow-up, but the ultimate stun there by Kaiser stops any potential massive wombo combo. And once this wall comes in, เนี่ยเขาขอเอาด้านหลังจริงๆควรไปไฟนะเพราะว่ามันจะเป็น 4-5 ถ้าโถมด้านหน้าไปอาจจะชนะไฟแต่ก็กลัวแหละเพราะว่ามีม้าอยู่ไงเดี๋ยวม้ามันอันติเข้ามาไฟเสียก็แพ้ยับถอยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วแต่ด้านหลังออนกลับไปไม่ทันโอ้โหเอนิกี้เล่นพลาดลิซันด้าเมื่อกี้เล่นฉลาดมากครับแฟลตไปและไม่กดล็อกแฟลตไปให้นิสกี้กดเคลนก่อนสะดุ้งไงแบบสติไม่อยู่กับเนื้อตัวกดเคลนแบบว่ายังไม่ทันโดนล็อกเลยแล้วค่อยมาล็อกทีหลังI think playmakers for this team in a lot of ways. Seiya has, I feel like when I watch him, a little bit of that like Bjergsen คนทำเกมเลยนะเซย่าเนี่ย Oh, well, he could be a bigger playmaker or whatnot, but he's almost always doing the right thing. But that does sometimes draw criticism when the rest of the team is doing crazy stuff and you're kind of that consistent member. He's also the most accomplished mid laner. I think it's 11 titles that he's had across the two leagues when they merged together into the LLA. You know, like this guy has been at the top of his game. ทำไมนาฬิกาที่ผมใช้จับเวลามันรันเร็วขึ้นเรื่อยๆวะ He's been playing for an incredibly long amount of time. He's the only player left มัน on เหมือน this มันห่างกับ roster from เกมที่ผมดูอยู่อะ 2021, and his
coach ไปเรื่อย describes him as like that X factor that this team would need to be able to get out of play and to be able to fight their way into the main group stage. So he's definitely somebody to keep your eye on if you're an Isurus fan, if you want to see what this team can do. A lot of it will center around him. He has his stopwatch, he has his Everfrost, these incredibly powerful actives that can set him up to make even ได้ more เบิร์ดนะเนี่ย plays. ชุดใหญ่ไฟกระพริบ Checks into the brush. He was not expecting a กอร์ดิงเกอร์เก็บซัดเข้าไป He uses that stopwatch, but it won't เรียบร้อยโซโล่คิว โอ้โหเก็บกอร์ดิงเกอร์ว่ะ เมตาใช่ปะเกมกอร์มันเป็นไอเทมประจำที่ออกกันช่วงนี้ใช่ไหมผมไม่ได้เล่นเกมเลย Grell was just so fed, and the fact that he got the wall bang right out the gate there, able to drop Niski so low. มันเก่งยังไงวะเกมกอร์อึดปะ Stopwatch out of him as well. เร็วขึ้นประมาณ That's 2 วิ one of the scary parts with a champion like Graves. Just because of the way the Q damage works, it's very high because it's very นาฬิกา difficult มัน to พังปะวะ guarantee. So when you face check that brush and he guarantees it, you're immediately in a เดี๋ยว losing situation. Isurus are onto the Drake. Remember the Mad Lions took the first one, but they know they're a man down. They know Niski is only just now respawning. Even with Weaver's wall, he couldn't get there in time. Mad say discretion is the better part of valor. They don't fight that one. Damn. Good line right there. Yeah, I've probably heard it in a book or something. I don't know. No, you made it up, dude. Someone told that Captain Flowers 2022 Worlds broadcast came up with it. That was really nice by Isurus. The fact that they got that pick, transition that down on second dragon, stop Mad Lion's dragon taking. Mad just kind of hovered around bot lane to make sure that Armit could finish off that ball. เดี๋ยวผมรีเซ็ตนาฬิกาแป๊บนะ Silently, this game actually having an incredible performance. 2-1-4 has gotten a lot of solo gold, up about 40 CS. He's that kind of extra little bit of win con that Mad ตรงละ Lions has with this ของผมตรงแล้วนะ side lane pressure that they can have. เบรกให้มันช้าลงนิดนึงเดี๋ยวผมหาวิธีการจับเวลาใหม่ทีหลัง And once again, Niski with a face check there, but he's got back Ui. up this time. The hunter นิกกี้ has โอ้ become นิก the กี้รอดว่ะ hunter. เลือดโล Grell drops. Elyoya grabbing the kill credit on that โอ้แล้ว one. เกมแม่งโดนเบรกอะ Barely getting away with about 100 HP, but it's 100 more than Grell's got now. Dead for the next 20 seconds. 9-6 in favor มา of ออก Mad แทง Lions. มาไม่ออกไอ้นี่วะดาเมจวะแล้วดาเมจทีมมันจะพอไหมเนี่ย Showing up there, there was the recall to cover the push. หรือว่าเขาให้นาเป็นตัวดาเมจ Niski had some backup coming in. Now Elyoya up to ถ้านาออกแทงให้คาริมออกแทงแล้วมีทาริยากับ not going to be taking very much damage เซราฟีน anymore. ออนแม่งออกแต่กันเวทก็จบดีวะ Luckily for Isurus, it's Grell and Gaboto who are bringing most of the damage right now. Yeah, he's got cooldown boots, he's got force of nature, and his mythic is a damage item. So there's no armor at all on this champion. There's no Mountain Drake picked up by Mad Lions either. There's just not going to be any Mountain Drakes in this game for a while until those start spawning. กล้องมันไม่ค่อยดีเลยว่ะกล้อง The นัก thing แข่ง that we gotta มืดจั remember ง is the Graves, the misfortune. Hecarim walking into a bullet time or a Graves combo, he can still melt. And that's kind of what I'm looking for Isurus to be able to set up and make happen. Yeah, that's exactly what happened in that dragon fight that Isurus were able to win. We'll see if they can start replicating that. So far, it feels like these fights have been very close. When we saw them, the Rift Herald one, it was better execution by Mad Lions. The Drake fight, a bit of an overstep by Mad Lions. So they've been good about getting these dragons first, except for that one where Niski got picked off. I expect them to, with the advantage that they have with side lane in Armit, when they are able to make sure หัวหน้าออกมาเทเวอร์มาแล้วเอามาดันเลนข้าง เขาออนได้ดีขึ้นออน CS เฮี้ยมากครับ130 ตัว เงินห่าง 3,000 คลิมโดนแย่งเลดบัฟด้วย And we talk a lot about gold advantages in League of Legends, but gold is just a pathway to items. And so especially if you're the team that's behind, you want to fight on the same completed item spikes if you can. And right now, it looks like both squads want to posture around mid. เฮ้ย โอ้โห กดแบนเด็ดฮอตโดนแต่ว่าแม่งเด้งพอดี กดเปิดเลย ถ้าเมื่อกี้นี่พิกออฟนิสกี้ได้นะดาเมจทีมแมนแม่งขาด ชนะไฟสบายเลย might make him a juicy target for all this engage that Isurus has on their side. Exactly, and he does not have any sort of an aggro drop. You can see there's no stopwatch, there's no zone. โอ้โหเนี่ยนาที่มีของอ่ะแล้วมาเจอกับออนคือออนแม่งทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้แฟดด้วยอามุดแม่งโกรธจัดเอาให้ตายแต่ก็คุ้มอยู่2 อันติแลกกับชีวิตไป Yeah, Mad Lions catching Isurus in a bit of a reset there. ADD on the lane by himself. How far can they push this? Okay, they โอ้โหอันติใส่เอลย่าแม่งไม่เจ็บไม่คันเลยนี่ขนาดมันออกกันเวทนะอันติแม่ง Nice
stem the bleeding there for Isrus. Did not want to ไม่ lose พอ the inhibitor turret. ฟอร์จูนมันบิวนี่ไง I still like บิวอ that อโต้ play by Mad ต้อง Lions ยิง getting down, getting onto ADD. You saw how เนี่ยออนแม่งรับตีนไป long 5 ตัวแล้วน่ะ fairly well. Almost got out and had to get finished off by kind of a Leona ult snipe. Yeah. But because Isrus was just so out of position in the middle of that reset, they couldn't actually punish Mad Lions there. Mad Lions อามุดโมโห in their back pocket, get this back up close to that 4,000 อามุด gold โม lead โห that they were มาก at before heading into the third dragon. All right, third dragon, 2 big team fighting comps. I feel like being first to the scene is of paramount importance here. Absolutely the case. I think both teams are very happy to make the other team face check them. They have a lot of lockdown CC, both teams. If you go and try and walk into a Seraphine with the poke and then the charm coming through, forcing you to walk forward, the flickbacks, all that stuff is very scary. Same case for Isrus, you have the Leona, Misfortune ultimate to combo with the Mumu. ก็เป็นไปได้นะ See them still want to keep อา a จจะ little bit อยา of ก vision ท onto Baron, not ำอย่าง losing นี้ the เพราะว่า based off their positioning. ให้ยอดคนดูช่องหลักมันเยอะก็ได้ All their members up on the top แต่มันจะให้คุณยอดคนดูช่องหลักเยอะกว่านี้ไปทำไมวะ I can understand the stop process. ADD is 2 levels away from ถ้าคนถ้าสมมติว่าไลออดมันให้สิทธิ์วอตปาร์ตี้ใช่ป่ะมันแค่เอายอดวอตปาร์ตี้อ่ะมารวมกับยอดหลักเว้ยเวลารายงานสปอนเซอร์เวลาทำแบบสรุปงานเงี้ยคือไม่ก็ได้ยอดเหมือนเดิมปะวะ Barons at about 6K, Mad Lions pull off of it. It's so เขาพยายามบีบออนให้มันไม่ขึ้นเวล13อยู่เพื่อไม่ให้มันตีไอเทม one of these comps with the amount of AoE on both sides, but it still means there's Drake alive. Drake is still alive, but Mad Lions are not backing off the pressure with the Seraphine in their comp. They can kind of keep posturing around this objective, force Isrus over and over again to have to face check them. They have such good vision control here in the river, but Isrus are kind of calling that bluff, saying, we'll just keep taking turrets if you don't actually commit to the Baron. Yeah, Isrus is ทำอะไรวะ doing a good job here just picking up ปล่อยบาลอนเหรอ free in ปล่อยบาลอนดันบ้าน It's not gonna stop them from getting แต่ the ทีม Baron ไฟท์เปล่าเพื่อน you would think. ฟอร์จูนนันติฟอร์จูนรอดูอันติฟอร์จูนเลย Chance, the Barons at 3K. กดเลยเปล่า Damage over the wall. Here they go. It's กดเลยสั่นเข้าไปตาย the first kill. แย่แล้วโอ้โหเชี่ยไม่สมัยพลาดได้ไงวะสัตว์เกมแม่งไม่ยอมเดินเข้าไปเว้ยแต่ว่าตัวดาเมจแม่งหายไปแล้วเว้ยไม่ดิตัวแท้งแม่งหายไปแล้วเว้ยฟอร์จูนที่ยิงสวยหมาตายไหลต่อเหี้ยแม่งเอาหมดไอ้ซานมาเหอะกดกอนิงเกอร์มาขอถ่ายหน่อยขอเอาให้หมดชนะไฟไอ้เหี้ยแบทแม่งกำลังแพ้ไฟไอ้สัตว์เรียบร้อยแง่ทีม EU บาลอนคนสุดท้ายบาลอนคนสุดท้ายของทีมแมทไลออนได้บาลอนแล้วตายทุกคนโอ้ my goodness เยซูของจริงว่ะไอ้เชี่ยมันไปทำอะไรนี่หลุมบาลอนวะมึงไม่เดินออกมามึงจะเบิร์ดมึงก็เบิร์ดดิมึงออกมามึงก็ออกมาให้ครบดิวะไอ้เฮียน้ำมันยังไม่ทันได้ยืนเลยเห็นปะโอ้ my pole man what the fuck เนี่ยโอ้โหเกมแม่งเดินมาไม่ทันนี่ถ้าเกมถ้าทีมแมทเสียบาลอนด้วยเนี่ยชิบหายกว่านี้อีกนะยังดีนะมันได้บาลอนอ่ะแต่มันตีบาลอนช้าคือแครี่เป็นเซราฟีนทำไมมันถึงเลือกเปิดบาลอนวะคือผมว่าเขาน่าจะเปิดบาลอนเพื่อเรียกไฟแต่ไปเรียกไฟใส่ทีมที่เก่งทีมไฟนะแปลกๆอ่ะอันนี้จ่ายแฟตด้วยจริงๆควรเซฟแฟตไปเล่นรอบหน้าSuch an incredible performance on him in this Graves. And this is a huge reason why he's got Ghost on the Graves too. As you can tell, he was ghosted that entire fight. As he got the resets, ยิงยักษ์เอาบาลอนเสียป้อมกลาง2ป้อมฟรีตาย5คน And the hometown crowd is ready to go. Yeah, I was just about to say, it must feel so good playing on the world stage, acing the European representatives here, the 4th seed, in front of your audience, scaring those crowd cheers behind you now, and the gold lead still about 3,000 in Mad Lions. แต่เงินยังตามอยู่นะชนะไฟขนาดนั้นเงินยังตามอยู่เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เงินมันห่างมากได้มังกรตัว2มาเฮ้ยมันไล่ว่ะมันรู้ว่าออนอยู่ไกลจะเอาคิวเซราฟีนอ่ะมันเก่งกับคอมแทงเว้ยคือเซราฟีนมันอยู่กลางแทง3ตัวแล้วมันลดคูลดาวน์แต่มันอยู่เยอะมันฮิวอ่ะไฟยาวๆแม่งโคตรเก่งเลยแต่ว่าฟอร์จูนเนี่ยมันเป็นตัวไฟระยะสั้นเวลาที่ฟอร์จูนมันเลือกที่จะเดินเข้ามากดอันติใส่อ่ะเพราะเซราฟีนมันไม่มีทางมานั่งฮิวได้ทันหรอก What do you want to see them do here, Mark? I like what they're doing right now, just staying aggressive, trying to get vision control and make these kind of pick plays happen. You do have a lot of mobility with Elyoya's speed, with Niski's ultimate to try and find people in the side lane. Arma is still very strong, very far ahead of ADD himself, so
เกมมันวิ่งไวตลอดเวลามันมีโกดไงเอาโกดมาอาจจะมีรูนด้วยวิ่งในแม่น้ำอ่ะตูเซียนออนแล้วก็นั่งเงินตามออนแม่งรับเท้าเว้ยปล่อยมันรับไปเถอะให้มันรับไปเท้าแล้วเกมมีมอร์โบเทียด้วยนะคือฝั่งของแมสก็ทำดาเมจใส่เกมไม่ตายสักทีฟอร์จูนก็ของเยอะมากติดเลยเท่าเทมโปทีก็ยิงไกลนอกระยะของเซราฟีนกับไอ้นี่ด้วยทาริยาด้วยแต่ตอนเนี้ยแทนที่จะปิดเกมเร็วๆแล้วม้ามันเก่งกลางเกมแต่มันไม่ได้เก่งเลดเกมนะม้าเป็นตัวละครที่เลดเกมอ่อนแอมากเพราะว่าดาเมจตัวเองมันสเกลลิงกับเลเวลของสกิลไอเทมไม่ได้ทำให้ม้าเก่งขึ้นขนาดนั้น2ชิ้นแรกอะใช่แต่ว่าคุณสังเกตไหมว่าเวลาตัวคุณเองเล่นเฮคาริมอะม้ามันจะเก่งมากเลยเฮคาริมจะโคตรเก่งเลยตอนประมาณสักไอเทมชิ้นที่2มันมาไวๆแต่พอม้าเริ่มออกไอเทมชิ้นที่3ชิ้นที่4มันไม่ค่อยเก่งละม้ามันเป็นอย่างนี้เป็นตัวละครที่เน้นสเกลช่วงต้นเกมกลางเกมจะเก่งถ้าเกิดแต่ท้ายเกมอ่อนแอbut that's something that Mad Lions will have to do a better job of is stop getting put in these positions where they're up against the wall or their engage is getting stuffed and they're getting counter-engaged on. We're hitting big 3-item spikes all over the place, Mr. Zimmerman. We got an Infinity Edge for Gavoto. We've got a Void Staff for Seiya. Both of these guys, by the way, still no deaths ได้คิวไปเยอะแล้วไปออกแทงมาหน้าควรออกแทงมาควรไปออกดาเมจแล้วไปล้วงแครี่เว้ยแต่มันอาจจะกลัวก็ได้นะเพราะว่ามันเจอลิซันด้าไงเจอลิซันด้าเจออามูกลัวโดนจับออกดาเมจไปแล้วตายโอ้วันนี้แม่งแครี่กับมิดเลนทีมลาตินแม่งเล่นดีชิบหายเนี่ยเหลือแค่ปิดเกมแล้วมั้งเฮ้ยกดโกดแข่งกันเหรอเฮ้ยกลับบ้านโอ้มันส่งเพื่อนกลับบ้านว่ะมันยอมตายเลยขอให้เพื่อนกลับบ้านอ่ะอุ้ยซื้อเวลาสวยโอ้โหเฮ้ยมันใครอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหมันเกือบฆ่า3คนของ ISG นะเว้ย Almost 1v3 by Grell there, stacking up the grip, making sure that Elioya's damage was not that significant, given that he did not go that far build. แม่งผิวจัด The magic damage from the rest of Mad Lions. คือแทนที่แม้จะเก็บแล้วไปได้อะไรสักอย่างหนึ่งกลายเป็นไม่ได้อะไรเลยเว้ย Members of Mad Lions who kind of pulled off that play and assumed the 3 people up there were enough, so maybe it would have been 2 kills going over. But either way, Grell เมื่อกี้ถ้าเอลย่าตายอ่ะแบบของจริงเลยคือซวยจัดแล้วอ่ะand force Elioya back, but Mad Lions still want to force on top of this after the reset. Yeah, I love the fact that Mad Lions are at least going to start this up. They're going to force Isserus to come answer. They know they have a 5v4 for the next 10 seconds, and the 4 is missing a jungler. ผมว่าเขาปล่อยบาลอน Great Baron take from Mad Lions. Okay, I thought Isserus, with how strong their team fight is in this situation, maybe could ปล่อยบาลอนเพราะว่าไม่เสี่ยงสู้คือเกรฟอะเป็นตัวละครดาเมจหลักของทีมเสียเกรฟไปแล้วสู้ไม่ได้ถึงแม้ว่าฟอร์จูนจะมีของอะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่าไม่เสี่ยงให้เกมตัวเองตามไปกว่านี้เพราะว่าจริงๆถ้าตอนเนี้ยคุณเห็นดาเมจที่เกรฟทำใช่ปะถ้าดาเมจเกรฟมันทำได้ขนาดนั้นอะในทีมไฟมันชนะแน่สู้ 5-5 ยังไงมันก็ชนะถ้าทีมไฟออกมาตรงๆThis Gnar could very easily be an X factor, especially in a river fight on a mountain rift. Let's see how this Drake fight goes down. ผมว่ามังกรอ่ะปล่อยไหม ISG น่าจะปล่อยแหละแต่ดึงเวลาให้เขาเสียบาลอนนานที่สุดบังคับให้นาแปลงร่างอุ้ยโอ้เกือบตายสวยแครี่เอลย่าสวยแล้วกดซอนย่าสวยมูซื้อเวลาอุ้ยแต่ว่าแครี่กำลังจะตายใครโอ้โหเฮียแพ้ตำแหน่งไม่ดีว่ะไม่มีใครมาเลี้ยงแครี่เลยอ่ะไม่มีคนเซฟแครี่ให้โอเคแพ้ไฟยาวโดนดันบ้านจบเกมเลยอย่างงี้โอเคคลิปสวยโอเค
ทำดี Run, Horn, run! To see if he can get away, but at this point, Mad Lions found that back-breaking fight they needed. Armit's going to be left to stop ADD from getting off any sort of recall. Will get the teleport through. I don't think Armit has the chance to stop that one. But the ได้ rest of อิน Mad ฮิบิเตอร์ Lions นะ have แต่ already จบเกม turned ไม่ได้ winning นา that ทำสวยเมื่อกี้คือมาอ้อมหลัง แล้วก็เก็บได้คือสตันของนาเนี่ยมันเป็นมินิสตันมันทำให้การกดเคลนมันไม่ได้ดีมากแล้วเสียแฟลชไปแล้วยิงเอลย่าไม่ตายด้วยดาเมจออกไม่ทันนะเมื่อกี้ลิซันดาไม่น่าได้ช่วยทำดาเมจไม่ได้อยู่ช่วยแบ็คไลน์เกฟก็ไม่ค่อยได้ทำดาเมจเมื่อกี้โดนแบ่งไฟจากนิสกี้เนี่ยนิสกี้ยันติดีนะลิซันดาไม่อยู่ในโพซิชันที่จะช่วยได้เนี่ยลิซันดาไม่ยอมอยู่ช่วยเพื่อนเว้ยมันเข้าไปด้านหลังอะต้องอยู่ช่วยฟอร์จูนนะลิซันดาเนี่ยเห็นปะเอามูมูคนเดียวมันถือเวลามันซื้อเวลาได้นานแล้วปล่อยลิซันดาไปทำอย่างอื่นเถอะข้างหลังอะช่างแม่งไปเลยคือดาเมจแผงหลังสู้กันยังไงฟอร์จูนก็ชนะน่าจะไฟพลาดไปหน่อยสื่อสารกันไม่ดีแต่สู้ได้ไฟสู้ได้ Without the rest of the early kills coming through, the sustained damage available, the shielding, the healing, all the things that the Seraphine can do is just too much. All right, so what do we want to see Mad Lions do now? As real quick, I do want to touch on this graph because it's Grell, the standout damage chart topper of the entire game, but overall higher values for the Mad Lions as a team. Their Baron's expiring. How do they close this? บาลอนหมดละยังไม่ทันทำอะไรเลยเห็นปะสิ่งที่ ISG อ่ะมันทำก็คือพยายามซื้อเวลาให้ได้มากที่สุดให้บาลอนมันหมดเว้ยซึ่งมันก็ทำถูกแต่มันไม่ควรจะแพ้ไฟมันซื้อเวลาสวยแล้วเมื่อกี้ควรจะถอย He's over 5,000 gold ahead, just getting his Flame Horizon online now. Will continue getting further and further ahead of ADD. No one can stop him 1v1 in the side lane. And so you also have that in your back pocket as well, is that when you do start doing these Baron setups, you don't need to full commit to it. You can just pressure them and ถ้าเกมมาทันนะ work 1v1 down on enemies in the side lane. He's already level 18, highest level in the game. No one else is really close. Niski, I guess, at 17 is the only other one on their side, but ADD 3 levels down. And one of the big things I'm looking at here, 4-item power spikes. They're online for Mad Lions. You've got the Force of Nature there for Armit. You've got the Rabadon's Death Cap for Niski. Even in the Seraphine inventory, Cosmic Drive, Void Staff, Seraphs, they've got a big advantage over Isserus right now, who are still sitting on components for those fourth items in most positions. I'm looking to see Mad continue to keep the pressure online. Yeah, I like this. They're hovering around mid. They're keeping them forced there while Armit has the pressure in the bot lane. Keeping Isserus confined to their base, no way to push out and get wards in advance of whenever the Dragon and the Baron come up. Both them respawning at around the exact same time, 2.5 minutes out basically for both of them. But with how much pressure Matt has, โอ้ยเอาหน่อยดิวะเกี่ยวมวยรองเว้ยถึงกูจะลงแมสก็ because he's the only one with the strength to really contest Armit, that means that one of your biggest damage dealers and setup for CC and engage won't be there. Yes, ADD, if he's the one grouped with your team, has plenty of engage as an Ornn, but it's not quite the same backline threat that Seiya could bring if he was the one who was grouped with your team. Alrighty, my friend. We have some troubling waters here for Isserus. They've put up a really good fight so far, but honestly, just the past couple of fights from the Mad Lions have been such different makers. I feel like the game's just been blown wide open. It's pretty hard for Mad to lose from this point. Yeah, Mad are looking good, but I gotta say, this is an absolute banger for a first game of Worlds. The hosts in Latin America and Mexico City, Isserus Gaming going up toe-to-toe with Mad Lions. They're on the back foot now, but I think keeping this game closer than a lot of people were expecting, myself included. แต่ดาเมจไอ้นี่แม่งเวอร์แล้วว่ะไอ้ทาริยา they got in the game would just run away with this one, but showing a lot of toughness from Isserus here, but will be very difficult to actually come back from here with the amount of control that Mad Lions have. Yeah, we remember back, to the start of the game, it was Jelly, the free kill at 44 seconds. ตอนนี้ไฟฟอนทูแบ็กก็ต้องระวังไอ้เฮีย2ตัวด้านล่างแล้วเห็นของเซราฟีนกับไอ้ทาริยาแล้วมันก็น่ากลัวจัดอะมันมีดาเมจแล้วเว้ยเซราฟีนอะ And I think some of that was Mad Lions' overconfidence as well, giving Isserus some moments where they were able to really show up and punish them. But now, Mad Lions has learned, okay, these guys aren't pushovers. We got to respect them. We can't just ตีของนะออนมันตีของให้หลายคนละน่าอาจจะต้องรอฟอร์จูนได้แล้วปิดไฟแคนนอนหรือไม่ก็บัตเทอร์สเตอร์แต่เขาเปิดบาลอนว่ะเฮ้ยเปิดบาลอนอีกแล้วเหรอสู้ไหม
ควรสู้นะ ปิดทาง Okay, Niski just blocks everybody off. สวย It's มาก so hard to get สวย in มาก there. The Baron is สวยมาก secured. Mad Lions got it. ไอ้เหี้ยอาติฟอร์จูนแม่งไม่สวยเลย ฟอร์จูนได้ยิง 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 ฟอร์จูนยิง ยิง ฟอร์จูนยิง ฟอร์จูนยิงช้าเกิน ไม่ทัน แต่เลือดแม่งโลกันหมดแล้ว โอ้โห เอลย่าแม่งระเบิดไฟม้าแม่งระเบิดไฟไปหมดเลยว่ะ โอ้โห นี่แม่งม้าแบกเกม โอ้โห คือเวลาเรียบร้อยครับจบแล้วคู่แรก แมทครับเก็บไปก่อนแต้มหนึ่งทำได้ดีแล้วนะทำได้ดีมากๆแล้วแต่ว่าการไฟยังคอมมูนิเคตไม่ชัดพอแล้วก็ฟอร์จูนเกมนี้หยิบมายังใช้ไม่ค่อยคุ้มถ้าเปลี่ยนซัพพอร์ตผมว่าน่าจะชนะซัพพอร์ตตัวทำเกมตัวอื่นอะไรก็ได้เอามู่มันทำเกมยากไปหน่อยอันติมันสวยก็จริงแต่ว่าพอแมทยืนนอกระยะฟอร์จูนอันติเอามู่โดนไปมันก็เท่านั้นและซีมันแป๊บเดียวน่าจะเน้นในการล็อกวันทาร์เก็ตอย่างมาฟิลุสหรือว่าลิโอน่าน่าจะสวยกว่านี้น่าเสียดายน่าเสียดายก็